Chaitanya Bhagavat, Adi Kanda. And he says, what to speak of her distress? Mother Sachi even forgot her own self in seeing the beautiful face of Sri Gaurachandra. บอกว่าพระแม่สัจจีมาตานะคะตอนที่นางเนี่ยเห็นความสง่างามของพระองค์เจ้าโกรังกาเนี่ยนางเนี่ยจะลืมความเจ็บปวดทั้งหมดที่นางมีอยู่ตัวเองด้วย Okay, so his liberated servants live in Vaikuntha and forget themselves and give up all desire for sense enjoyment. แล้วก็ผู้คนที่ได้เห็นพระองค์ก็เหมือนกันนะคะซึ่งเขาจะลืมความต้องการอื่นๆที่เขามีทั้งหมด Sachi Deva is a personification of pure goodness and happiness. And she's got special mercy. สัจจิเดวีเนี่ยเป็นรูปลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็ระดับแห่งความดี He whose remembrance fulfilled the desires of everyone was personally present as her son. และบุคคลผู้ที่เติมเต็มความต้องการของทุกคนนะคะได้มาปรากฏในรูปของลูกชายของนางเอง So how could she be miserable? แล้วนางจะเป็นผู้ที่ miserable ก็คือผู้ที่โชคไม่ดีได้ยังไงหรือว่าโชคร้ายได้ This is because Jagannath Mishra left. เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ตอนที่สามีของนางจักรนันท์มิสราเนี่ยได้เสียชีวิตไป So in this way he established ecstasy as a Brahmana child in Navadvip. ในทำนองนี้นะคะพระองค์ก็ทรงสถาปนาความรักแบบเรื่องปฏิสุขในรูปของพราหมณ์ So, even though the house looked like poverty, he would demand things like king, like a big king. พระองค์นะคะจะทรงหวังแล้วก็ทำเหมือนกับเป็นกษัตริย์ใหญ่ He never considered whether there was anything there or not. If he didn't get what he wanted, he would be really angry. ก็คือจะไม่สนใจว่าที่นั่นมีอะไรหรือว่าไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ในสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยก็จะโมโหมาก He would even break the door of the house. พระองค์เนี่ยทรงเคยทำประตูพังด้วยนะถล่มประตูพัง But Sachi, because of love, she tried to give him whatever he wanted. แต่ว่าสัจจิมาตาเนี่ยด้วยความรักนะคะก็พยายามให้ทุกอย่างที่พระองค์ต้องการ So one day while he was going to take bath in the Ganga, he asked his mother for oil and amalaki. แล้วมีครั้งหนึ่งนะคะตอนที่พระองค์จะทรงไปว่ายน้ำที่กังกาเนี่ยจะขอน้ำมันจากคุณแม่ชื่อว่าอมาลติ He said, I want to worship Ganga after taking bath, so give me a garland and some sandalwood paste. แต่บอกว่าข้าเนี่ยอยากจะบูชาพระแม่คงคาหลังจากที่ข้าอาบน้ำเสร็จแล้วก็ขอประจันเดนแล้วก็พวงมาลัยหน่อย His mother said, please wait a few minutes, I'll give you a garland. คุณแม่บอกว่าโอเครอหน่อยนะแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้ As soon as he heard this, I will do it, he became angry like Shiva, like Lord Rudra. พอพระองค์เจ้าเจตญาได้ยินคำว่าเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้ใช่ไหมคะพระองค์ทรงโมโหมากโมโหแล้วก็เหมือนกับพาสิวะ Rudra is Shiva's form as a destroyer. ในพาสิวะในรูปของรูดรานะคะเป็นรูปของการทำลายล้าง It means formidable and terrible. ก็เริ่มโมโหแบบอย่างไร You will go now and get a garland, and he went very angry into the house. โมโหมากแล้วก็ไปในบ้านพระองค์ทรงโมโหมาก So when very angry, he broke all the pots of Ganga water. โมโหมากแล้วเข้าไปในบ้านแล้วก็
ทุบหม้อดินนะคะที่มันมีน้ำคงคาอะไรอย่างนี้ก็ทุบแล้วก็แตก Then he took a stick and he broke all the oil containers and the ghee and salt. He broke everything. แล้วก็เอ่อใช้ไม้ใช่ไหมคะไปตีหม้อที่ใส่น้ำมันไว้อยู่หม้อที่ใส่ยีใส่เกลือไว้ ทุกอย่างก็ละเนระนาดไปหมด He broke all the small and big pots that were used for auspicious ceremonies. แล้วก็ทำลายทั้งหม้อดินเล็กๆที่เขาใช้ในพิธีบูชาสมัยนั้นใช่ไหมคะทั้งเล็กแล้วก็ทั้งใหญ่ตีแตกหมด Oil, ghee, milk, rice, cotton, salt, everything was mung dal, everything was all over the house. ถั่วเหลืองถั่วแดงน้ำมันน้ำตาลเกลือนะคะทุกอย่างเนี่ยระเนระนาดเต็มบ้านไปหมด Then he tore down and smashed all the hanging pots. แค่ทำแต่หม้อที่อยู่กับพื้นแตกไม่พอนะคะไปทำหม้อที่แขวนอยู่บนเพดานแตกไปด้วย Tore apart cloth and anything he found in the house, he broke it. ก็ทำพังทุกอย่างนะเจออะไรก็ทำให้พังให้หมดพวกผ้าอะไรอย่างงี้ก็ลือให้หมด After breaking everything, he started breaking the house. หลังจากที่ทำลายข้าวของในบ้านหมดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ยังไม่พอใจเริ่มทำลายบ้านนะคะ He took a stick and he was hitting the house. No one dared to try to stop him. แล้วก็หลังจากทำทุกอย่างในข้าวของในบ้านแตกหมดแล้วก็เริ่มเอาไม้แล้วก็ทุบกำแพงบ้าน แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะหยุดเรา So after smashing that, then he started hitting a tree. แล้วก็หลังจากทำลายทุกอย่างแล้วก็เริ่มไปตีต้นไม้ด้วยตอนนี้ Still he was angry and he started hitting the earth. แล้วก็ตีต้นไม้ก็ความโกรธความโมโหยังไม่หายไปก็เลยไปเริ่มไปตีพระแม่ธรณีแล้วเริ่มไปตีพื้น Mother Sachi was afraid. She was hiding in the corner of the house. คุณแม่สัจจิใช่ไหมคะกลัวมากกลัวจนไปแอบอยู่ที่มุมห้องไปแอบอยู่ที่มุม The Lord is the personification of religious principles. So he came to establish Sanatana Dharma. So he never tried to hit his mother. เพราะว่าพระองค์นะคะทรงเอาตาลงมาเนี่ยเพื่อที่จะสถาปนาหลักธรรมหลักศาสนา เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยไม่มีแนวโน้มที่จะทำลายคุณแม่ของตัวเองได้อย่างใด Although he was filled with anger, he would never hit his mother. ถึงแม้จะโมโหขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ไม่มีการกระทำที่จะทำลายแม่ของตัวเอง So after he broke everything he could, then he started rolling around in the ground. หลังจากที่พระองค์เนี่ยทรงทำทุกอย่างแตกไปหมดแล้วใช่ไหมคะก็เริ่มกลิ้งไปกลิ้งมา As his golden arms and legs became covered with sand, he appeared indescribably beautiful. วรกายที่ในสีผิวทองคำของพระองค์ใช่ไหมคะกลิ้งไปกลิ้งมาทำให้ทรายแปะเปื้อนไปหมด ซึ่งถึงกระนั้นเนี่ยก็ทรงดูสง่างามมาก So after rolling around on the ground for a while, he calmed down. He's just lying there. และหลังจากที่กลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็เริ่มใจเย็นลง And he went into Yoga Nidra. แล้วก็เริ่มเข้าไปในโยกานินดรา He who lies on the body of Ananta, whose lotus feet are constantly served by the goddess of fortune, that same Lord is now sleeping in the courtyard of Mother Sachi. แล้วก็พระองค์ผู้ที่จะนอนบนอนันตเชชะนะคะตอนในเหตุการณ์นั้นเนี่ยพระองค์ทรงนอนราบไปกับพื้น This is a far out. He whose hair pores are the source of innumerable universes. That's Mahavishnu. พระองค์ทรงเป็นมหาวิชณุผู้ที่คำจุนจักรวาล
His servants direct the creation, maintenance, and destruction of those universes. ผู้ที่ดูแลรักษาความเป็นไปแล้วก็ผู้ที่ดูแลทั้งการสร้างและการทำลายของโลก Whose glories intoxicate the minds of even Shiva and Brahma. ผู้ที่ทำให้จิตใจของแม้แต่พระพรหมหรือพระศิวะเนี่ยยึดติด That same Lord is now sleeping in the courtyard of Mother Sachi. แล้วก็พระองค์เดียวกันนี้กำลังนอนอยู่ที่สวนบ้านสวนหลังบ้านของคุณแม่สัจจิ As the Supreme Lord thus relished Yoga Nidra, all the demigods either cried or laughed. พอพระเจ้าสูงสุดเนี่ยทรงเข้าไปในโยกานินทราใช่ไหมคะทำให้เราเทวดาทุกคนเนี่ยก็หัวเราะกัน Shortly after that, Mother Sachi brought a garland and whatever he needed for worshiping the Ganga. และหลังจากนั้นนะคะคุณแม่สัจจิเนี่ยก็ไปเตรียมเอาไม้จันทร์กับพวงมาลัยเนี่ยมาให้ And she brushed the sand off and lifted him up. แล้วก็เข้าไปหาพระองค์เจ้าเจตเนียนะคะแล้วก็ปัดพวกทรายออกจากพระวรกายของพระองค์ Get up, my dear son, open your eyes and take this garland. Go worship the Ganga as you desire. บอกว่าลูกชายที่รักตื่นเถิดแล้วก็ตื่นไปเอาพวงมาลัยแล้วก็ไม้จันทร์ที่ฉันเตรียมมาให้เนี้ยไปเพื่อทำพิธีบูชาพระแม่คงคาเถิด So, if anybody has children that get naughty, you can remember this. ใครก็แล้วแต่ที่มีลูกใช่ไหมคะแล้วเวลาลูกซนเนี่ยก็สามารถคิดถึงลีลาอันนี้ได้ She said, it's good that you've broken everything. It's good It's good. คุณแม่ก็บอกว่าดีนะที่เธอเนี่ยทำทุกอย่างให้แตก I hope that all future impediments have been destroyed by this act. บอกว่าอนาคตเนี่ยไม่แน่ใจเลยเกเรมาดีบูจีเนาะ Then, when he heard that, he was embarrassed and he went to take bath. แล้วหลังจากที่พระองค์ทรงได้ยินอันนี้ใช่ไหมคะพระองค์ก็รู้สึกอายแล้วก็ไปอาบน้ำ So she, Sorry, Maharaj, what did Mother Sati say in the future? that future impediments will be destroyed. You know, there'll be no more problems in their lives. She saw the good in it, everything. Meanwhile, Sachi cleaned the house and got ready to cook. แล้วก็หลังจากนั้นใช่ไหมคุณแม่สัจจิก็เริ่มทำความสะอาดที่บ้านเริ่มทำความสะอาดบ้านแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำกับข้าว Although he destroyed so many things, she didn't feel any distress. ถึงแม้พระองค์เนี่ยจะทรงทำลายข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างแต่นางก็ไม่รู้สึกเศร้าหรือเสียใจอะไรเลย She simply tolerated Gaura's mischief, just like Yasoda tolerated Krishna's unlimited mischief. นางก็อดทนต่อความสุขสนของพระองค์เจ้าเจตเนียเหมือนกับที่คุณแม่ยโชดาเนี่ยอดทนต่อความสุขสนของพระองค์เจ้าคริชนา So in this way, Sachi, the mother of the universe, constantly tolerated all of Gauranga's mischiefs. ในลักษณะนี้นะคะคุณแม่สัจจิผู้เป็นมารดาของจักรวาลเนี่ยก็ยินดีกับความสุขสนของพระองค์เจ้าเจตเนีย Says, I'm unable to describe the many other similar mischievous pastimes performed by the Lord. บอกว่าฉันทนไม่ไหวที่จะอธิบายหรือเล่าให้ฟังต่อความสุขสนอื่นๆเนี่ยที่พระองค์ทรงแสดงอีกมากมาย Sachi tolerated them all with her body, mind, and speech, just like she was the Mother Earth herself. พระแม่สัจจินะคะอดทนต่อความสุขสนของนิมายเนี่ยทั้งด้วย
อารมณ์การแสดงออกคำพูดแล้วก็จิตใจ Mother Well, Earth is especially Mother- tolerant. เหมือนกับพระแม่ธรณีนะ Now people are doing, digging up and blowing up and doing so many things that the earth tolerates and keeps giving food. สิ่งที่พระแม่ธรณีทรงทนอยู่กับเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือการที่เวลาผู้คนขุดดินใช่ไหมคะขุดดินหรือว่าทำอะไรกับพื้นดินมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นการส่งความเจ็บปวดไปให้แม่นะ So after a while, Nimai returned home after taking bath in the Ganga. หลังจากที่อาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะนิมายก็กลับมาบ้าน He worshipped Vishnu, offered water to Tulsi, then he took his meal. แล้วก็ถวายน้ำให้ตุลซีแล้วก็ถวายให้วิชณุด้วย Fully satisfied after eating, he washed his hands and then chewed some betel nut. หลังจากนั้นใช่ไหมคะก็ทานอาหารหลังจากทานข้าวเสร็จเนี่ยก็ล้างมือแล้วก็กินบิทเทอร์นัทคือภาษาไทยอะไรไม่แน่ใจ So Sachimata asked him very softly, "My dear son, why have you destroyed so many things?" บอกว่าสัจจิมาตาก็บอกว่าลูกชายที่รักของข้าทำไมเธอถึงทำร้ายข้าวของมากมายขนาดนี้ The house, the door belong to you. Destroying them is your loss. It's not my concern. บอกว่าบ้านหลังนี้มันเป็นของเธอแล้วเธอทำลายจนประตูพังอะไรเงี้ยก็คือเธอนั่นแหละเป็นผู้สูญเสียไม่ใช่ฉันเป็นผู้สูญเสีย You say that you will go to school now, but I have nothing left at home. What will you eat tomorrow? บอกว่าดูซิเธอจะต้องไปโรงเรียนแล้วตอนนี้ แต่ว่าฉันเนี่ยข้าวของที่บ้านไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ฉันจะทำกับข้าวอะไรให้เธอกิน The Lord smiled and said, "Krishna is the maintainer of everyone. He will maintain us." พระองค์เจตนาก็ยิ้มแล้วก็กล่าวว่าคริชนาเป็นผู้ดูแลค้ำจุนทุกสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยจะต้องดูแลการกินของเราด้วยแน่นอน Saying this, the Lord, who is the husband of the goddess of Fort Learning, took his books and went off to school. หลังจากที่ตอบแบบนี้กับคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พระองค์ก็ไปเอาหนังสือแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปโรงเรียน After happily enjoying his studies, he went to the Ganges in the evening. หลังจากที่เรียนจบแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นตอนเย็นหลังเลิกเรียนเนี่ยก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำคงคา He spent some time in the Ganga, then he came home. แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้เวลาที่แม่น้ำคงคานิดนึงหลังจากนั้นก็กลับบ้าน He then called his mother to a secluded place, and he gave her 20 grams of gold. แล้วก็พระองค์ก็ทรงเรียกคุณแม่นะคะไปในที่ลับแล้วก็ให้ทองกับคุณแม่ไปจำนวน20 บาท It's quite a bit. 20 กรัม My dear mother, see what Krishna has given. Get it exchanged for our necessities. แล้วก็บอกว่าคุณแม่ที่รักดูสิว่าคริชนาเนี่ยให้อะไรกับเรา Then he went to bed while Sachimata was considering what's going on here. บอกว่าคริชนาเนี่ยจะให้สิ่งที่มีความจำเป็นกับเราและเสนสัจจิมาตาก็งงมากว่าอันนี้ตอนนี้คือเกิดอะไรขึ้นอยู่ From where does he get this gold so often? I'm afraid some problem might come later. แต่เสด็จนี้คุณแม่ก็งงว่าเด็กขนาดนี้ไปเอาทองมาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้ก็เลยกังวลว่าแบบเดี๋ยวไม่ใช่ตอนหลังเนี่ยจะมีปัญหาว่าไปเอาของใครมาหรือเปล่า Whenever there's a shortage in the house, he brings gold. เวลาที่บ้านมีความเดือดร้อนใดๆก็แล้วแต่เนี่ยพระองค์เนี่ยจะชอบเอาทองมาให้ Does he borrow it, or does he know some mystic power? Whose gold is it, or how does he get it? ไปยืมใครมาหรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยมีพลังมนต์พิเศษที่จะเสกทองมาหรือเปล่าคุณแม่ก็สงสัย The supremely honest and magnanimous Sachi became fearful of getting gold exchanged so often.
คุณแม่ผู้ซื่อสัตย์นะคะคุณแม่สตรีเนี่ยผู้ใส่ซื่อแล้วก็ซื่อสัตย์เนี่ยเขาก็กังวลมากว่าลูกของเขาเนี่ยเอาทองมาจากไหน She would check by 5 or 10 people to check the gold before she would exchange it. แล้วก็นางจะไปสอบถามคนอื่นก่อนประมาณ5-6 คนนะคะว่าแบบเธอทองนี้ของเธอหรือเปล่าเธอทองหายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้จะถามเพื่อนบ้านก่อน In this way, the Supreme Lord of all mystic power secretly lived in Navadvip. Secretly means nobody knew that he was Krishna. ในลักษณะนี้นะคะพระองค์เจ้ากฤษณะเนี่ยพระเจ้าสูงสุดเนี่ยก็ทรงอาศัยอยู่ในนาวดิปโดยแบบที่ว่าไม่มีใครรู้ว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุด He didn't leave his books for a minute, and he looked just like Cupid with his students. แล้วก็พระองค์นะคะตั้งใจเรียนมากจะแบบกลับมาก็คือไม่ปล่อยหนังสือเลย คือจะอยู่กับหนังสือแล้วก็อ่านอย่างเดียว His forehead was decorated with tilak, and his hair on his head, curly hair, stole the minds of everyone. หน้าผากเนี่ยจะแต่จะมีตีลักนะคะแล้วก็จะมีผมที่หยักศกแล้วก็สวยสง่างามมากที่ทุกคนผู้ที่พบเห็นเนี่ยก็จะหลงไหล With a Brahmin thread hanging on his shoulder, he looked like the personification of Brahminical effulgence. แล้วก็จะมีเส้นนะคะเส้นสายสิญจน์ของผู้ที่เป็นพราหมณ์เนี่ยเขาจะมีสายพระองค์เนี่ยทรงดูเหมือนว่าเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของพราหมณ์ผู้เป็นพราหมณ์ที่บริสุทธิ์ His beautiful smiling face was most pleasing, and his teeth were divine. พระพักตร์ที่เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มของพระองค์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สง่างามมากแล้วก็ฟันของพระองค์ก็สวยมาก How wonderful were his 2 lotus eyes, and how wonderful was the way he wore his dhoti. แล้วก็ดวงพระเนตรที่เป็นที่เหมือนกลีบดอกบัวของพระองค์แล้วก็พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ It describes this. จะพูดถึงความสง่างาม The left end of the dhoti is taken between the legs. แล้วก็จะพูดถึงโดตีที่พระองค์ทรงสวมใส่อยู่ Whoever saw him could not remove their gaze from his form. No one could refrain from complimenting his extraordinary beauty. ด้วยรูปลักษณ์อันสง่างามของพระองค์ใช่ไหมทำให้ผู้คนที่พบเห็นเนี่ยก็จะชอบพระองค์ Did you get the whole thing? He's so beautiful, everyone who saw him just had to say something about how beautiful he was. ทุกคนที่เห็นพระองค์ใช่ไหมคะก็จะชมพระองค์ชมถึงความจะพูดถึงความสง่างามของพระองค์ While he was studying, he gave such nice explanation that the teacher was very happy. ตอนที่ในเวลาที่เรียนใช่ไหมคะท่านก็จะสามารถอธิบายหรือว่ายกตัวอย่างอะไรที่มันดีมากได้ให้ฟังได้ให้ผู้อื่นฟังได้ The teacher recognized Nimai as the best of all his students. จนเป็นที่รู้จักของครูผู้สอนนะคะว่านิมายชอบตอบคำถามได้ดีตอบคำถามได้ถูก The teacher said, "My dear child, you must study attentively. Then you will be known as Bhattacharya." คุณครูก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอตั้งใจเรียนมากกว่านี้เนี่ยเธอจะสามารถเป็นบัตตาจาริยาได้ Bhattacharya is a title, but now it's a family name, like Goswami. ตอนแรกนะคะคำว่าบัตตาจาริยาเนี่ยจะเหมือนกับเป็นยศนะคะแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยกลายเป็นนามสกุลไปแล้ว A Brahmana is eligible to be a Bhattacharya if he's thoroughly studied and expert in logic and Mimamsa. พราหมณ์นะคะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยตั้งใจเรียนมากๆจนเขาเนี่ยมีความสามารถในทั้ง
ภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติได้เนี่ยเขาจะได้ชื่อได้สักว่าเป็นบัตตาจารีย Or if he's completely memorized one of the four Vedas, ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยสามารถจำเวดันตาทั้ง4เล่มได้พระเวททั้ง4เล่ม or if he's a learned teacher who's expert in philosophy. หรือว่าเป็นพระอาจารย์นะคะที่เป็นคุณครูที่แบบว่ามีความชำนาญแล้วก็ชำนาญในการสอนเชี่ยวชาญ He told his teacher, it's not difficult for anyone you bless can become a bhattacharya. แล้วก็คุณครูก็จะบอกว่านักเรียนที่ตั้งใจเรียนแบบเธอเนี่ยสามารถเป็นได้ And whenever Shri Gaurasundar asked a question, none of the students could answer it. เวลาโกรสุนเนอร์เนี่ยถามคำถามใช่ไหมคะไม่มีนักเรียนคนไหนจะตอบได้เลย Then he would answer it and explain it, and then he would defeat it. พระองค์เนี่ยจะทรงถามเองแล้วก็จะทรงไม่มีใครตอบได้จนพระองค์จะต้องตอบตรงนั้นเองแล้วก็แก้ไขคำถามนั้นเอง So here's an interesting purport. We can remember this one. One should know that the controller of Maya, Lord Vishnu, has the ability to do, undo, and redo anything. บุคคลเนี่ยควรที่จะเข้าใจว่าพระวิษณุเนี่ยทรงสามารถกระทำสามารถซ่อมแซมสิ่งที่กระทำผิดพลาดไปแล้วแล้วก็สามารถแก้ไขสิ่งผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นได้หมด That's very far out. He can do, undo, and redo anything. So we should pray to him to help us. So ทรง many ทรง things. สามารถทำได้ทรงสามารถแก้ไขได้แล้วก็ทรงสามารถทำอนาคตให้ดีได้ด้วย If someone else couldn't establish a point, the Lord would give a proper explanation. ถ้าเกิดใครไม่สามารถตอบคำถามได้ดีใช่ไหมคะพระองค์ก็จะทรงให้คำอธิบายของพระองค์อย่างดีให้ While bathing, eating, or traveling, the Lord had no engagement other than studying the scriptures. นอกจากการอาบน้ำการทานอาหารแล้วเนี่ยไม่มีกิจกรรมอื่นที่พระองค์จะทำนอกจากการศึกษาพระคัมภีร์ While the Lord enjoyed his pastimes as a student, he didn't disclose himself due to the fallen condition of the world. ตอนที่พระองค์นะคะยังมีความสุขกับการเล่นลีลาเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยพระองค์ก็ทรงอยู่กับตรงนี้อย่างเต็มที่ At that time, the entire world was devoid of devotional service to the Lord, and people were engaged simply in materialistic association and activities. แล้วก็ตอนนั้นนะคะผู้คนเนี่ยก็ได้การคบหาสมาคมกับพระองค์ไม่ใช่ไม่มีใครรู้แล้วก็ทำผู้ทิ้งตนเสียสละรับใช้ทุกคนก็เป็นอยู่ในโลกวัตถุช่วงนั้น People held various grand festivals for their sons and daughters. เขาจะจัดงานเทศกาลใหญ่มากนะคะสำหรับลูกสาวของตน That especially means weddings. งานใหญ่นะที่นี้เนี่ยหมายถึงงานเลี้ยงงานแต่งงาน And they didn't care for anything except their body and their house. แต่เขาก็จะไม่มีความสนใจต่อสิ่งอื่นนอกจากร่างกายของเขาแล้วก็บ้านครอบครัว The Vaishnavas were distressed at heart to see the people's attachment to illusory happiness. ไวชนวเนี่ยมีความทุกข์ใจมากที่เห็นผู้คนเนี่ยมีความยึดติดอยู่กับพลังงานวัตถุ They cried, Krishna, be merciful to these fallen souls. สาวกเนี่ยร้องไห้สวดมนต์อ้อนวอนขอพรนะว่าคริชนาได้โปรดเมตตาดวงวิญญาณเหล่านี้ด้วยเถิด That's what we're supposed to be doing. ก็
วกเขาเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาควรที่จะกระทำ These people have not developed attachment for Krishna after attaining this human form of life. How long will they suffer such degradation? เพราะว่าพวกเขาเนี่ยด้วยความพวกเขาเนี่ยพลาดโดยการไม่ได้ปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้เนี่ยต่อพระเจ้าสูงสุดแล้วอีกนานแค่ไหนที่พวกเขาจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานแบบนี้ต่อไป This human life, which is desired even by the demigods, is being wasted pursuing false happiness. ร่างมนุษย์ที่เขาได้มาเนี่ยแม้แต่เหล่าเทวดาก็ยังอยากได้เนี่ยร่างเนี้ยเขาได้มาแต่เขาก็ใช้มันไปอย่างไม่มีประโยชน์ So of course we can criticize them, but we need to know and feel compassion. They're just bewildered. They have never learned what to do. เพราะว่าด้วยความหลงนะคะทำให้เขาเนี่ยเกิดความสับสนและเขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่พวกเขาควรทำจริงๆ The demigod said we can only aspire to achieve human birth on earth so we can do devotional service. The human เทวดาบอกว่าพวกเขานะคะขอให้แบบว่ามีโอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะได้รับร่างมนุษย์ The demigods are saying, after we did the very difficult doing Vedic ritualistic sacrifices, tapasya, giving charity, now we are in the heavenly planets. So what's the value of it? เหล่าเทวดาก็จะบอกว่าหลังจากที่พวกเราเนี่ยทำกิจกรรมที่เป็นบุญอย่างเช่นการให้ทานการทำการปฏิบัติสมาธิหรือว่าการบูชาต่างๆแล้วเนี่ยผลของเรานั้นเนี่ยทำให้เราได้มาบนโลกสวรรค์แต่ว่ามันจะมีประโยชน์อันใดถ้าเราอยู่ที่โลกสวรรค์แล้วเราไม่ได้ปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้า We're engaged in material sense gratification and we can hardly remember Lord Narayan. จากการที่พวกเราเนี่ยยุ่งมากในการทำในการสนองประสาทสัมผัสเนี่ยทำให้เราเนี่ยลืมการบูชาพระนารายณ์ A short life in the land of Bharatvarsha is preferable to a life achieved in Brahmaloka for millions and billions of years, because even if one is elevated to Brahmaloka, he must return to repeated birth and death. บอกว่าชีวิตอันสั้นที่จะได้ในโลกมนุษย์เนี่ยมันยังดีเสียกว่าจะได้ชีวิตอันยืดยาวนะคะอันยืนยาวที่บนโลกพระพรหมซะอีก Although life in Bharatvarsha in a lower planet is very short, if you live there, you can elevate yourself to full Krishna consciousness and achieve the highest perfection. บอกว่าถึงแม้จะเป็นช่วงอายุที่สั้นที่เราจะได้รับในโลกมนุษย์นี้ใช่ไหมคะแต่ชีวิตนี้อันสั้นเนี้ยมันก็เป็นโอกาสที่จะให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้ต่อพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดแล้วก็สามารถได้รับพระองค์ได้ An intelligent person does not take interest in a place, even in the topmost planetary system, if the pure Ganges of topics concerning the Supreme Lord's activities does not flow there. If there are not devotees engaged in service on the banks of such a river of piety, or there is no festival of Sankirtan to satisfy the Lord, what's the use of the place? บอกว่าถึงแม้จะเป็นสถานที่ที่ดีในการสนองประสาทสัมผัสต่างๆอะไรนี้นะคะก็จะมีประโยชน์อันใดถ้าเกิดว่าที่นั่นเนี่ยเราอยู่แล้วไม่ได้ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในโลกมนุษย์ที่อายุไม่ยืนยาวมากแต่เราได้ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ได้ทำสังเกตตันตรงเนี้ยมันจะมีประโยชน์ต่อตัวเรามากกว่าเสียอีก
Bharat Varsha offers a proper land to execute devotional service, which can free us from karma. เอ่อบารัตบาชาเนี่ยเป็นสถานที่ที่เอ่อมีการปฏิบัติธรรมได้เยอะ Which they can do the Sankirtan Yagya. But in spite of this, he does not take the devotional service. He's like a liberated